นี่คูเปอร์เจอร์นี่พามาทดสอบผมลองดูว่าไมค์ทั้งหมด6ตัวแล้วก็ชัดเจนมากขนาดไหนมีเวลาจะสังเกตได้ว่าคลิปมานำเสนอให้กับเพื่อนที่ติดตามอยู่ที่ชายหาดบางเสรไม่ได้โปรเซสนะฮะถ้าผมโปรเซสออกมาแล้วปุ๊บฝั่งนี้ตอนนี้จะเป็นเดี๋ยวค่อนข้างที่จะสมูทหรือว่าดีมากขนาดไหนเดี๋ยวลองดูI'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. And now we make